สำหรับตัวอย่างแรกอันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาหาค่าของอินทิเกรตจำกัดเขตแบบที่ใช้นิยามกันนะครับก็เริ่มต้นนะครับเราก็ให้ฟังก์ชัน f(x) นะครับก็คือ x กำลัง3บวกกับ 3x นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งไอ้เจ้าช่วงปิด0ปิด4อันนี้นะครับออกเป็น n ช่วงย่อยๆด้วยกันนะครับก็จะแบ่งช่วงปิด0ปิด4นะครับแบ่งออกเป็น n ช่วงย่อยนะครับซึ่งทำให้เราได้ว่า a เนี่ยจะเท่ากับ0 b จะเท่ากับ4นะครับแล้วก็เดลต้า x เนี่ยก็คือเป็น b ลบ a ส่วนด้วย n นะครับก็เป็น4ลบ0หารด้วย n หรือก็คือเป็น4ส่วน n นั่นเองนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหากันครับว่าไอ้เจ้าตัว xi ที่เราใช้เนี่ยนะครับมันจะหน้าตายังไงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองเขียนเส้นจำนวนนะครับจุดแรกของเราเนี่ยก็คือปิด0ปิด4นะฮะเพราะฉะนั้นจุดแรกก็คือเลข0เห็นเลข0อยู่ตรงนี้นะครับเลข4ตรงนี้เราจะแบ่งช่วงตรงนี้ออกเป็นช่วงย่อยนะครับก็เพราะฉะนั้นจุดแรกเราจะให้เป็น x 0นะครับเพราะฉะนั้น x 0มีค่าเท่ากับ0นะครับต่อมา x 1เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ x 0บวกอยู่กับเดลต้า x นะครับก็กลายเป็น0บวกอยู่กับเดลต้า x ซึ่งเดลต้า x ก็คือเป็น4ส่วน n นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีค่าเท่ากับเป็น4ส่วน n ต่อมา x 2ก็เอา x 1บวกไปอีกเดลต้า x นะครับก็จะได้กลายเป็น4ส่วน n บวกกับ4ส่วน n นะครับหรือก็คือเป็น2คูณอยู่กับ4ส่วน n นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาหา xi นะครับ xi ก็จะเท่ากับ i คูณอยู่กับ4ส่วน n นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาเขียนเป็นผลบวกรีมันนะครับก็เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้กลายเป็นผลบวกรีมันจะเท่ากับ summation i ตั้งแต่1จนถึง n นะครับของ f(xi) star ก็จริงๆผมเอา star ออกเลยนะครับเนื่องจากว่าอันนี้ผมเลือกเป็นสี่เหลี่ยมทางซ้ายนะครับเป็น f(xi) คูณอยู่กับ delta x นะครับที่เหลือตรงนี้ก็ทำการแทนค่านะครับก็เป็น summation i ตั้งแต่1จนถึง n ของ f(xi) f(xi) ของเราก็คือ f ของ i คูณ4ส่วน n นะครับก็เป็น f ของ 4i ส่วนด้วย n คูณอยู่กับ delta x ถัดมานะครับแทนค่า delta x กับแทนค่า f(x) นะครับ f(x) ของเราเท่ากับ x กำลัง3บวก 3x นะครับเพราะฉะนั้น f ของ 4i ส่วน n นะครับก็จะได้ออกมาเป็น 4i ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง3บวกกับ3คูณอยู่กับ 4i ส่วน n ตรงนี้ใส่วงเล็บครอบเอาไว้นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ delta x delta x ก็คือเป็น4ส่วน n นะครับทีนี้ก็ทำการจัดรูปให้เรียบร้อยนะครับก็กำลัง3ก็กระจายเข้าไปนะครับ4ส่วน n ตรงนี้ก็ดึงออกมาข้างหน้าซิกมาได้นะครับเพราะว่าตัวแปรของซิกมาเนี่ยก็คือตัว i นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีตัว i อยู่ดังนั้นก็สามารถดึงออกมาได้นะครับก็จะได้ออกมาเป็น4ส่วน n คูณอยู่กับ summation i ตั้งแต่1จนถึง n ของ 4i ส่วน n ทั้งหมดกำลัง3นะครับก็จะกลายเป็น 64i กำลัง3ส่วนด้วย n ยกกำลัง3ต่อมานะครับ3คูณ4ได้12ก็บวกกับ 12i ส่วนด้วย n ผมก็ทำการกระจายซิกมาเข้าไปนะครับก็จะได้เป็น4ส่วน n คูณอยู่กับ64ส่วน n ยกกำลัง3คูณอยู่กับ summation ของ i ยกกำลัง3เมื่อ i เท่ากับ1จนถึง n นะครับบวกกับ12ส่วน n คูณอยู่กับ summation ของ i เมื่อ i ตั้งแต่1จนถึง n นะครับพอมาถึงตรงนี้เรามีสูตรจากความรู้เก่านะครับเรามีสูตรอยู่ไว้ว่า summation ของ i กำลัง3เนี่ยเมื่อ i ตั้งแต่1จนถึง n เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ n คูณอยู่กับ n บวก1ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับแล้วก็ summation ของ i เมื่อ i เท่ากับ1จนถึง n เนี่ยนะครับจะเท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วนด้วย2เพราะฉะนั้นเราก็เอาสูตร2อันนี้นะครับแทนค่าลงไปนะฮะผมก็จะได้ออกมาเป็น4ส่วน n คูณอยู่กับ64ส่วน n กำลัง3คูณอยู่กับ n คูณ n บวก1ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ12ส่วน n คูณอยู่กับ n คูณ n บวก1ส่วนด้วย2นะครับตรงนี้ก็ที่เหลือก็ทำการจัดรูปให้เรียบร้อยนะฮะก็ทำการตัดนะครับ n อันนี้อยู่ภายในกำลัง2นะครับก็เพราะฉะนั้น
อันนี้ก็คือตัดไป2ตัวนะครับอันนี้2ยกกำลัง2ก็เป็น4นะครับ2อันนี้ก็ตัดทิ้งไปดังนั้นอันนี้ก็เหลือเป็น16นะครับ n ตัวนี้ตัดกัน2ตรงนี้ตัดเหลือเป็น6นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำการเอา4ส่วน n เนี่ยนะครับคูณกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น64คูณอยู่กับ n บวก1ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย n กำลัง2นะพจน์ข้างหลังก็จะกลายเป็นบวก24 n บวก1ส่วนด้วย n นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้รูปแบบอย่างง่ายของผลบวกรีมันแล้วนะครับทีนี้เราก็มาหาค่าของการอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง4ของ f(x) dx นะครับก็เป็นลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้อินฟินิตี้ของผลบวกรีมันนะครับซึ่งก็คือ64คูณอยู่กับ n บวก1ส่วนด้วย n ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ24คูณอยู่กับ n บวก1ส่วนด้วย n นะครับซึ่งลิมิตมันสามารถกระจายบวกลบได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำการกระจายลิมิตเข้าไปที่ก้อนตรงนี้แล้วก็ก้อนตรงนี้นะครับซึ่งลิมิตของ n บวก1ส่วน n ตรงนี้เนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ออกมาเป็น64คูณอยู่กับ1ยกกำลัง2บวกกับ24คูณ1นะครับเพราะคิดเลขออกมาก็จะได้ออกมาเป็น88ถัดมานะครับก็ให้หาค่าของอินทิเกรตจำกัดเขตตั้งแต่0ถึง3ของฟังก์ชัน x ลบ1นะครับก็อันนี้เราจะใช้ความรู้เรื่องของพื้นที่เข้ามาช่วยด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราลองวาดกราฟก่อนนะครับผมวาดกราฟ y เท่ากับ x ลบ1นะฮะซึ่งก็วาดออกมาเป็นแบบนี้กราฟ y เท่ากับ x ลบ1เนี่ยก็คือถ้า x 0 y เป็นลบ1ก็สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้า y 0 x เป็น1เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับดังนั้นเส้นกราฟก็จะประมาณแบบนี้3ก็อยู่ที่ราวๆตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการอินทิเกรตนะครับก็มันจะมีบางส่วนที่กราฟมันติดลบอยู่แล้วก็บางส่วนที่กราฟมันอยู่เหนือข้างบนขึ้นไปนะฮะทีนี้การอินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับการหาพื้นที่นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราลองดูจากรูปกราฟเนี่ยนะครับการอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง3ของ x ลบ1 dx เนี่ยนะครับก็เราก็มาดูพื้นที่ชิ้นแรกนะครับก็คือชิ้นตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยกราฟของเราเนี่ยมันอยู่ด้านใต้นะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่ขึ้นมาลดปัดลงไปข้างบนนะครับดังนั้นเราก็เลยได้กลายเป็นลดของพื้นที่บนช่วง0ถึง1นะครับแล้วก็ถัดมานะครับพื้นที่ชิ้นถัดมาก็คืออยู่บริเวณตรงนี้นะครับก็แต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เลยสามารถที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเข้าไปรวมกับพื้นที่อันเก่าได้เลยนะฮะดังนั้นก็จะได้เป็นบวกพื้นที่นะครับบน1ถึง3ทีนี้ครับเราก็มาหาพื้นที่บนช่วงปิด0ปิด1กันนะครับพื้นที่บนช่วงนี้นะครับก็สามารถหาได้ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับก็พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ1ส่วน2คูณสูงซึ่งก็คือสูง1แล้วก็คูณกับฐานนะครับคือฐานก็ยาว1เหมือนกันนะครับแล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยมชิ้นถัดมานะครับก็คือสามเหลี่ยมบนช่วงปิด3ตรงนี้นะครับก็สามารถหาได้ง่ายอีกเหมือนกันนะครับก็เป็น10ส่วน2คูณอยู่กับความสูงนะครับก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ความสูงเท่ากับ2หน่วยนะครับแล้วก็ความยาวฐานก็คือ2อีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคิดเลขออกมานะครับก็จะได้เป็นลบ 0.5 บวก2นะครับในข้อสุดท้ายนี้นะครับก็ให้หาค่าของอินทิเกรตจำกัดเขตบนช่วงลบ2ถึง2ของ square root 4 ลบ x กำลัง2 dx นะครับซึ่งข้อนี้ถ้าทำการอินทิเกรตตรงๆจะยากอย่างมากนะฮะก็เราจะใช้ความรู้เรื่องของพื้นที่ใต้กราฟนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะลองวาดกราฟของ y เท่ากับ square root 4 ลบ x กำลัง2ดูนะครับซึ่งถ้าเราลองจัดรูปนิดนึงนะครับตอนนี้
y ของเราเนี่ยมันเท่ากับ square root เพราะฉะนั้น y เนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับถ้าเราลองจัดรูปนิดนึงก็ยกกำลัง2ทั้ง2ข้างผมจะได้ออกมาเป็น y กำลัง2เท่ากับ4ลบ x ยกกำลัง2หรือก็คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2เนี่ยจะเท่ากับ4นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ y จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะฮะทีนี้ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ4เนี่ยมันคือกราฟรูปวงกลมนั่นเองนะฮะแต่ว่าวงกลมอันนี้มีรัศมีเท่ากับ2หน่วยด้วยกันนะครับดังนั้นผมลองวาดกราฟขึ้นมาก็วาดวงกลมรัศมี2หน่วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เขาเอา y ที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับดังนั้นเราก็เลยได้กราฟครึ่งวงกลมเฉพาะส่วนบนนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น-2ถึง2นะครับก็จากความรู้นะฮะก็คือว่าการอินทิเกรต-2ถึง2ของ square root 4ลบ x กำลัง2 dx เนี่ยนะครับมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะฮะซึ่งในรูปนี้เนี่ยนะฮะกราฟของเราเนี่ยมันไม่ติดลบนะครับดังนั้นค่าของอินทิเกรตก็คือค่าของพื้นที่เลยนั่นเองนะฮะดังนั้นเราก็เลยหาพื้นที่ของครึ่งวงกลมนะครับซึ่งวงกลมอันนี้มีรัศมี2หน่วยด้วยกันนะครับสูตรของพื้นที่วงกลมคือ pi r ยกกำลัง2นะฮะก็เป็น pi r ก็คือเป็น2ถูกไหมฮะยกกำลัง2แต่ว่าเราเอาแค่ครึ่งวงกลมดังนั้นก็เอาเศษ1ส่วน2เข้ามาคูณนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับ2 pi นั่นเองนะครับ